ำลังมาครับรถไฟสินค้าเอาน้องไหนครับใช่รถไฟสินค้าไหมครับไม่ใช่ไฟสูงผู้ชาย จริงเหรอใช่คอยดูนะ ใช่รถไฟส่งผู้ชายนะ ต้องดูใกล้ๆต้องเข้าไปดูต้องมาใกล้ๆก่อนจะรู้ พ่อโดนชนแน่เลยอ่ะ ใครชนนะครับใครจะชนไฟอ่ะไฟเยอะเพราะว่ารถไฟส่งสินค้าน้องหันว่าใช่ไหมครับใช่ไหมครับได้แล้วมันไม่ใช่ พี่เขาจะหลบทันไหมครับหลบทันไหมเอามาแล้วชุม มาเร็วรถไฟมาแล้วเป็นไงรถไฟสินค้าจริงๆด้วยเห็นไหมครับงานดูในโทรศัพท์คุณพ่อสิครับเห็นไหมตู้สินค้าตู้คอนเทนเนอร์เป็นสีเขียวไหมอ่ะมีครับ นี่อยู่นี่ไงครับพ่อจอดทำไมอ่ะพ่อครับผม พ่อจอดทำไมอ่ะจอดแล้วเขาจอดรออะไรเนี่ยเขาจะจอดรออะไรครับจอดทำไมอ่ะคุณพ่อไม่ทราบครับเอาไปแล้วพ่อครับพังไงอ่ะไม่พังหรอครับฮะไม่พังครับทันไหมอ่ะทันไหมครับยาวมากเลยเนาะครับพี่จับมันนี่ไงระวังนะครับรองเท้าน้องฮันไม่ได้ใส่คุณพ่อลืมมันรองเท้าน้องฮันมาคุณพ่อไม่เห็นรองเท้าน้องฮันคุณพ่อเลยลืมเอามาแล้วอ่ะครับไปไหนอ่ะหมดแล้วครัไปบไหนรถไฟไปส่งสินค้าแล้วเต็มขบวนเลยพ่อครับไม่
ตรงไปไม่ได้ครับลูกก็ตรงไปไม่ได้ทางบังคับให้เลี้ยวเข้ามาในทางหลัก ไฟจะตกรางไงใช่ไหมสินค้าจะตกราง ใช่ครับเก่งมากครับ สินค้าจะตกรางอ่ะ ครับ ใช่ไหม ใช่ครับ คิดบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย